ดีค่ะดิฉันนางสาวพัชรวดีกึ่งวิชารหัสประจำตัวนักศึกษา641947000205เรื่องที่จะมานำเสนอในวันนี้นะคะก็คือเรื่องจริยธรรมและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะเดวิด บีลิสนิกได้เสนอหลักการจริยธรรมทางวิทยาศาสตร์ไว้ทั้งหมด12ประการค่ะจะมีอะไรกันบ้างนะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ1นะคะก็คือความซื่อสัตย์ค่ะนักวิทยาศาสตร์ทุกคนนะคะไม่ควรสร้างข้อมูลแก้ไขข้อมูลนำเสนอข้อมูลที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงนะคะข้อ2ค่ะคือความระมัดระวังความรอบคอบนะคะนักวิทยาศาสตร์ควรหลีกเลี่ยงความคลาดเคลื่อนนะคะในการทำงานของผู้วิจัยหลีกเลี่ยงการหลอกตัวเองความลำเอียงและชัดเจนต่อผลประโยชน์ค่ะ 3. นะคะความใจกว้างค่ะนักวิทยาศาสตร์นะคะควรแบ่งปันหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลการวิจัยวิธีการแนวคิดเทคนิคและเครื่องมือต่างๆให้แก่กันและกันค่ะ 4. ความมีอิสรภาพนะคะนักวิทยาศาสตร์ควรมีอิสรภาพในการทำงานการวิจัยหรือการตั้งสมมุติฐานต่างๆการทำงานด้วยแนวคิดใหม่ๆค่ะ 5. นะคะความเชื่อถือนักวิทยาศาสตร์ควรได้รับความเชื่อถือจากผู้อื่นซึ่งส่วนใหญ่มาจากการปฏิบัติงานนั้นนะคะเป็นจริงจนประสบความสำเร็จ 6. ค่ะการให้การศึกษานักวิทยาศาสตร์นะคะควรให้การศึกษาหรือความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆพร้อมให้คำแนะนำการเรียนรู้ว่าจะปฏิบัติหรือทดลองทางวิทยาศาสตร์ให้ดีได้อย่างไร 7. นะคะความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะนักวิทยาศาสตร์ควรหลีกเลี่ยงการเป็นสาเหตุของการกระทำใดๆที่จะเป็นอันตรายต่อสังคมนะคะการพยายามสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและแสดงความรับผิดชอบต่องานและผลงานวิจัยต่อตนเองค่ะ 8. ค่ะความถูกต้องตามกฎหมายในกระบวนการทำการวิจัยนะคะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยควรปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆที่สัมพันธ์กับงานโดยตรงของตนเอง 9. นะคะโอกาสค่ะนักวิทยาศาสตร์ควรได้รับโอกาสอย่างเป็นธรรมในการใช้ทรัพยากรต่างๆทางวิทยาศาสตร์นะคะหรือโอกาสในความก้าวหน้าของวิชาชีพ 10. ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะนักวิทยาศาสตร์ควรปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานนะคะด้วยความเคารพ 11. ค่ะประสิทธิผลนะคะนักวิทยาศาสตร์ควรได้รับหรือใช้ทรัพยากรต่างๆอย่างรู้คุณค่านะคะมีประสิทธิผลและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ 12. ค่ะความเคารพต่อผู้รับการทดลองนะคะนักวิทยาศาสตร์ไม่ควรละเมิดสิทธิ์หรือศักดิ์ศรีเมื่อมีการใช้คนหรือสัตว์ในการทดลองต่างๆค่ะและควรปฏิบัติต่อสัตว์ทดลองอย่างเหมาะสมนะคะสรุปนะคะจริยธรรมและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เดวิด บีสนิกเนี่ยได้กล่าวถึงจริยธรรมไว้ทั้งหมด12ประการนะคะทั้ง12ประการเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการใช้ควบคู่กับการประกอบการสอนวิชาชีพในชีวิตประจำวันค่ะหัวข้อต่อไปนะคะก็คือกฎหมายและบทลงโทษค่ะความสำคัญของกฎหมายนะคะกฎหมายมีความสำคัญอย่างไรนะคะหรือว่ามีไว้เพื่ออะไรนะคะ1ก็คือเพื่อสร้างความเท่าเทียมให้แก่ทุกคน 2. เพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยให้แก่สังคม 3. เพื่อควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคมให้อยู่ในระเบียบ 4. เพื่อปกป้องและรักษาชีวิตของประชาชนและ 5. เพื่อเป็นเกณฑ์ก่อให้เกิดความยุติธรรมนั่นเองค่ะโทษทางอาญาหรือสภาพบังคับนะคะอย่างแรกเลยนะคะโทษที่ต่ำสุดก็คือริบทรัพย์ค่ะต่อไปนะคะก็คือการปรับกักขังจำคุกนะคะและโทษสูงสุดนะคะก็คือการประหารชีวิตค่ะสรุปนะคะ
กฎหมายที่กล่าวมานั้นนะคะมีความสำคัญต่อคนทุกคนในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะเพราะคนทุกคนนะคะจะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบของกฎหมายที่รับทราบร่วมกันและทุกคนจะต้องรู้กฎหมายนะคะถ้าละเมิดกฎหมายก็จะมีโทษทางอาญาตามความผิดที่กำหนดไว้ตั้งแต่น้อยที่สุดนะคะก็คือปรับนะคะไปถึงมากที่สุดก็คือประหารชีวิตนะคะถ้าคนทุกคนเนี่ยไม่มีกฎหมายหรือไม่ทราบกฎหมายนะคะก็จะไม่มีระเบียบและการดำเนินชีวิตนะคะก็จะดำเนินไปคนละทิศละทางค่ะค่ะสำหรับการนำเสนอเรื่องจริยธรรมและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะได้จบลงไปแล้วดิฉันนางสาวภัทรวดีกึ่งวิชาขอขอบคุณค่ะ